ตายแล้วชาร์จเองครั้งแรกมั่วไปเลยตอนนี้นะคะก็กำลังจะไปสวิตเซอร์แลนด์ถ้าคิดจะขับรถในประเทศสวิตเซอร์แลนด์สิ่งนี้แนะนำเลยค่ะเป็นสิ่งที่สมควรมีหรือว่าต้องมีเป็นสติกเกอร์ติดหน้ารถไว้ขับบนทางด่วนในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะเป็นครั้งแรกที่ขับทางไกลคนเดียวระยะทางก็จะอยู่ประมาณ650กิโลเมตรเราก็เลือกขับบนทางด่วนเพราะว่ามันจะได้ถึงเร็วหน่อยติดลบ 40% ชาร์จไม่ได้เลยอะออกจากบ้านมาประมาณตอน 7:15 เราก็จะมาดูกันว่าระยะทาง650กิโลเมตรเนี่ยต้องจอดชาร์จทั้งหมดกี่ครั้งแล้วจากต้นทางถึงปลายทางสำหรับวันนี้เราจะใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงนี่ขับไปขมักเลยขึ้นไปถึง150เลยอะเราใส่ที่เราจะไปเขาจะหาที่ชาร์จให้เราเลยแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ชาร์จที่แรกของเราแล้วนะคะเราก็ต้องอย่างแรกเลยออกไปจากทางด่วนเพื่อจะไปชาร์จแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับเข้ามาใหม่และส่วนใหญ่ที่เห็นเลยที่ชาร์จเทสลาเนี่ยจะอยู่คู่กับโรงแรมก็เพื่อถ้าเกิดสมมติมีปัญหาเราก็เปิดห้องนอนเลยค่ะยิงนกทีเดียวไม่ใช่ยิงปืนทีเดียวได้นก2ตัวแต่นกที่ได้นะมันฝั่งเขานะไม่ใช่ฝั่งเราอะไรเงี้ยเป็นอย่างนี้ว่ะแปลกแอบรนอยู่นิดๆเพราะว่าชาร์จมันไม่ราบลื่นคือมันชาร์จแล้วมันชาร์จไม่เข้าก็ขยับกันอยู่หลายทีขยับดึงออกขยับดึงออกก็หลายทีก็กลัวเหมือนกันนะแต่ยังไงมันก็ต้องชาร์จให้ได้ไม่งั้นก็ต้องเปิดห้องนอนที่นี่เลยเพราะไปไหนไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องพยายามชาร์จให้มันเข้าโอเคชาร์จได้แล้วโอเคนึกว่าชาร์จเองคนเดียวแล้วไม่รอดนี่กี่โมงละ10 โมงท้องก็ร้องแล้วเมื่อกี้กินข้าวเช้าแล้วนะแต่ตอนนี้หิวตอนนี้11:10ออกมาแล้ว4 ชั่วโมงเหรอเดี๋ยวจะต้องจอดชาร์จสถานีที่โบนครั้งนี้ก็เป็นการออกจากทางด่วนไปชาร์จครั้งที่2ค่ะเลือกเอาจะเอาอันไหนเหลือ268แต่นี้ก็ชาร์จไปเขาบอกให้ชาร์จเห็นไหมเขาบอกให้หยุดที่นี่เราก็ชาร์จไปเนี่ยมันเป็นอะไรอีกเราก็ไม่รู้อ่ะทำไมอ่ะสงสัยต้องกดปุ่มไว้ให้นานๆหน่อยโอเคตอนนี้ก็เริ่มชาร์จแล้วเข้าไปดูสิ11 นาทีไปหาของกินสถานีนี้ดีหน่อยอยู่ข้างๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตเราจะได้มาซื้อของดูอะไรเดินเล่นถ้าเกิดสมมุติอยู่ในโรงแรมมันไม่มีอะไรเลยชอบแบบนี้มากกว่าอย่างที่เขาบอกไว้ว่าฝนจะตกก็ตกแล้วเดี๋ยวจอดรถแวะกินข้าวดีกว่าหิวแล้วเที่ยง18 นาทีต้องขับไปอีก137 กิโลมันจะถึงที่ชาร์จอีกที่หนึ่งเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่กล้าออกไปห้องน้ำอ่ะกลัวพอรู้ว่าตัวก็สวยเดี๋ยวค่อยไปแวะปั๊มน้ำมันก็แล้วกันเนาะโอ้ยเมื่อยขาเดี๋ยวก่อนถอดรองเท้ากันนะI love Rome ท
ายวิดีโอที่เหลือไม่เสร็จเลยอ่ะอ๋อเสียดายเมื่อกี้น่าจะซื้อไก่ย่างด้วยแรกอะกลัวขับคนเดียวมันจะเป็นไงแต่จริงๆแล้วมันขับแบบง่ายมากๆหยุดบ่อยๆก็ไม่เห็นเป็นไรเพราะว่าเราจะได้พักไปด้วยจริงไหมจะขับทำไมยาวๆเมื่อยขาตอนนี้นะที่บน GPS บอกว่าเราจะถึงเราจะถึงที่เราจะไปอ่ะบ่าย5:47หนทางยังอีกยาวไกลแล้วก็ขับต่อกันเลยค่ะบ่าย2:30เมืองสุดท้ายของฝรั่งเศสนี่แล้วก็เข้าเขตเทือกเขาจูราซึ่งมันจะเป็นเทือกเขาที่ไม่สูงมากถ้าเราจะเปรียบเทียบกับทางเทือกเขาแอลป์หลังจากขับมาแล้ว7ชั่วโมงตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าสู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะผ่านซุ้มนี้ไปก่อนอันนี้คือ La Douane Française แล้วพอมาถึงตรงนี้ตรงที่แวบๆนี่ค่ะก็มีไฟแวบๆๆตรงนี้คือ La Douane Suisseยังค่ะอีกนิดนึงเกือบแล้วมันก็ไม่ช้านะขับไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดมากหลังจากที่เราเข้ามาในสวิตเซอร์แลนด์แล้วนะคะเราก็จะไปชาร์จสถานีที่3ของวันนี้ซึ่งจากที่บ้านจนมาถึงที่นี่มันอยู่ที่515กิโลเมตรค่ะอันนี้สถานีนี้อยู่ในนูโบเทลมันไม่ใช่เทสลาเดี๋ยวขอเล่าความเปิ่นของตัวเองนิดนึงเพราะว่าเทสลาบอกให้เรามาที่นี่แล้วพอเราเข้ามาเราก็เจอรถคันนี้แล้วอีกข้างหนึ่งทางด้านขวาก็เป็นเทสลาจอดชาร์จอยู่กับไอ้ตู้เนี้ยที่เราจอดเพราะว่าเทสลาบอกให้เรามาที่นี่แสดงว่าคือเขาแนะนำแต่ทำไมมันถึงไม่เป็นตู้เทสลาเราก็ไม่รู้ใช่ไหมเราก็นึกว่าอ้าวแล้วทำไมมันเป็นตู้แบบนี้วะก็เลยต้องหาวิธีชาร์จด้วยนะเพราะว่ากับ Tesla เนี่ยเวลาเราชาร์จเราก็เสียบหัวชาร์จเข้าไปเลยไม่ต้องเรื่องมากแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นตู้อื่นเนี้ยเราก็ต้องไปทำอะไรสแกนบาร์โค้ดอะไรก็ว่าไปแบบยุ่งยากแล้วพอเนี่ยเราก็ชาร์จไปแล้วเราก็เข้าห้องน้ำพอออกมาเราก็ได้อยู่ในมุมสูงขึ้นมองผ่านรถสีเทาที่วงกลมไว้เมื่อกี้เนี้ยเห็นที่ชาร์จ Tesla เพียบเลยอยู่ข้างๆกันเนี่ยเขาเรียกตาดีก็ได้ชาร์จกับเทสลาตาเหล่ก็ชาร์จกับตู้อื่นเลยค่ะและจากจุดที่เราจอดชาร์จเมื่อกี้นี้เราก็จะต้องขับไปอีก125กิโลเมตรเพื่อจะไปให้ถึงจุดมุ่งหมายที่เราจะไปเราก็ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆอุ้ยยังเรื่อยๆอยู่เนี่ยเข้าอุโมงค์ไปเรื่อยๆแล้วก็ยังขับไปเรื่อยๆอุโมงค์อีกเรื่อยๆนี่ก็เกือบจะถึงแล้วค่ะอีกแค่อึดใจเดียวตอนนี้เราก็ออกมาถนนเล็กแล้วเราก็ขึ้นมาบนภูเขาเพราะบ้านเขาอยู่บนภูเขาแถบนี้ก็จะเป็นแหล่งปลูกต้นองุ่นสำหรับทำไวน์ที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยค่ะก็สรุปได้ว่าระยะทาง650กิโลเมตรหยุดชาร์จ3ครั้งหยุดกินข้าว1ครั้งทั้งหมดใช้เวลา10ชั่วโมงครึ่งค่ะถ้าถามว่านานไหมมันก็นานกันนะก็คือขับไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
เรามาที่นี่เพื่อการนี้เลย เพราะว่าเจ้าของบ้านชวนเรามาดินเนอร์กับเพื่อนๆของเขาค่ะ Comme les moines qui sont rasés un peu. Voilà, c'est. Pas livraison, mais ça a été déprécié. Le premier mai, octobre. Moi, je vois les... ที่ขับมาทั้งวันพอได้มาหม่ำอาหารอร่อยๆกับเพื่อนๆที่รู้ใจท่ามกลางบรรยากาศยามเย็นที่สดชื่นมันก็ทำให้ความเหนื่อยความเมื่อยหายไปเหมือนแสงแดดที่กำลังจะลับขอบฟ้าคลิปนี้ก็ขอลาไปกับภาพสวยๆที่มองทานหน้านะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ Parfait. Maintenant, tournez à droite pour rester Sierra Montana. On va au petit magasin acheter du Cenovis suisse. C'est pour moi ตรงนี้เป็นวิวที่สวยมากๆเลยค่ะ J'adore la vue. Waouh, si je viens pas avec toi, c'est dommage ça. Juste comme ça, c'est déjà bien. Non, c'est tout joli par ici. Ça s'appelle comment? Un oratoire. 1725. Attends. T'en vois? C'est incroyable. Oui. Ah oui, en tube. เมืองนี้นะคะคือเมืองเล็กๆชื่อวองตนอยู่ในเขตวาเล่ซึ่งวาเล่เนี่ยคือรัฐทางตอนใต้ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์แต่ถ้าพูดแบบนี้เพื่อนๆก็คงจะไม่ค่อยจะคุ้นชื่อสักเท่าไหร่แต่ถ้าบอกว่าเขตเนี้ยเป็นเขตของที่ตั้งของภูเขาแมทเทอร์ฮอร์นหลายๆคนก็คงจะร้องอ๋อกันเลยใช่ไหมคะ Le rouge ne passe pas trop dans le jus de raisin. Merci. Avec plaisir. Bonne organisation. Le jus de pomme suisse. และอย่างที่บอกไปแล้ว เราขับรถมาที่เนี่ยเพื่อมาดินเนอร์กับเพื่อนที่รู้ใจ และตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เราจะต้องบอกลากัน แต่ถึงแม้ว่าเราจะใช้เวลาด้วยกันในระยะเวลาสั้นๆ แต่มันก็เป็นระยะเวลาสั้นๆ ที่มีความสุขเวลาหนึ่งเลยค่ะ ครั้งนี้ไม่เป็นสีแดงแต่มันอ่านนานมาก นับเวลาได้ทั้งหมด15วินาทีกว่ามันจะขึ้นเป็นสีเขียวทำให้กลัวอีกแล้วเนี่ยเราก็มาพักชาร์จที่เดิมอะที่ชาร์จตอนขามาเดี๋ยวเราจะขับไป X เลยบ้างเวลาพักก็กินแซนด์วิชC'est très bon, merci. แม้ถ้าครั้งแรกที่มาชาร์จมันโล่งขนาดเนี้ยตาก็คงไม่เหล่ไปชาร์จตู้อื่นหรอกเสียดายจัง